วัสดีค่ะกลับมาพบกันอีกแล้วนะคะกับช่องเจฝ้ายพร้อมจบวันนี้นะคะเราจะมารีวิวแกะกล่องตัวนี้กันนะคะสัญญาณการขโมยนะคะสำหรับ M&X SF นะเดี๋ยวเราจะมาแกะดูนะคะว่าในกล่องจะมีอะไรกันบ้างนี่นะคะมีสายไฟนะคะมีชุดสายไฟกันกระแทกมาให้อย่างดีเลยนะคะตัวนี้เป็นยี่ห้อRCA เดี๋ยวเราดูอุปกรณ์ข้างในกล่องกันอุปกรณ์ในกล่องนะคะก็จะมาพร้อมกล่องนะคะตัวนี้นะเป็นกล่องแล้วก็มาพร้อมรีโมท2ตัวเดี๋ยวจะให้ดูนะเป็นแบบนี้นะคะมีกล่องมีปลั๊กนะคะมีสายไฟให้พร้อมเลยและมาในชุดนะคะจะมาพร้อมกับรีโมท2ตัวแบบนี้นะคะสามารถกดได้มีไฟขึ้นแบบนี้พวกนี้นะคะจะสามารถนอกจากจะเป็นสัญญาณการขโมยแล้วนะคะก็ยังสามารถควบคุมได้ด้วยรีโมทด้วยนะคะก็คือสามารถสั่งสตาร์ทเครื่องหรือว่าดับเครื่องได้ด้วยรีโมทเลยนะคะสัญญาณการขโมยตัวนี้ก็คือจะทำงานก็ต่อเมื่อนะคะมีคนมาเหมือนว่าทำไม่ดีไม่ร้ายรถเราเนาะตัวนี้นะคะก็จะส่งเสียงนะคะเจ้าสัญญาณการขโมยตัวนี้ก็จะส่งเสียงเนาะดูอุปกรณ์ในครบนะในกล่องนะคะก็จะครบแบบนี้เลยรอบๆกล่องนะคะจะมีรอบๆกล่องจะมีระบบสายไฟบอกนะคะว่าอะไรเนี่ยสีสายไฟเส้นอะไรระบบทำงานเป็นยังไงนะคะก็จะอยู่ข้างกล่องนี้เลยนะคะวิธีติดตั้งก็ไม่ยากเพราะว่ามีปลั๊กบอกมีปลั๊กให้ตรงรุ่นเลยนะคะสำหรับ M&X SF นะคะตามนี้เลยโอเคตัวนี้ก็คือจะเป็นกล่องนะคะที่ควบคุมการทำงานนะคะมาพร้อมตัวนี้เป็นลำโพงนะคะเขียนว่า125เดซิเบลนะคะก็คือส่งเสียงได้ชัดเจนแน่นอนนะคะถ้ามีคนทำอะไรกับรถเรานะคะแล้วก็ตัวนี้เป็นปลั๊กตรงรุ่นเลยสำหรับ M&X SF นะคะแล้วก็ควบคุมด้วยรีโมท2ตัวนะคะในชุดนี้จะมารีโมท2ตัวนะคะก็คือจะมีลูกเล่นตามนี้เลยนะคะสามารถกดได้นะคะหน้าร้านชุดนี้นะคะน่าจะอยู่ประมาณชุดละ1,000 กว่าบาทนะคะแต่รู้สึกว่างานแบรนด์นี้นะคะก็จะมีการสัญญาณการขโมยหลายรุ่นเลยนะคะพวก M-Slash นะคะแล้วก็ M-X ตัวเก่า R15 อะไรประมาณนี้เนาะเดี๋ยวรอบหน้านะคะก็จะมาแกะกล่องให้ดูเหมือนกันนะคะสำหรับใครที่สนใจนะคะก็สามารถสั่งซื้อได้นะคะที่เพจ Boy Bike Shop นะเดี๋ยววันนี้นะคะขอจบการแกะกล่องไว้ก่อนนะคะสำหรับสัญญาณการขโมยนะคะก็ให้เห็นอุปกรณ์ข้างในกล่องคร่าวๆแล้วกันเนาะนะในส่วนของเรื่องการติดตั้งนะคะก็เดี๋ยวฝากติดตามไว้เป็นคลิปต่อไปแล้วกันนะคะโอเคเดี๋ยววันนี้นะคะฝ้ายขออนุญาตลาไปก่อนนะคะขอบคุณทุกท่านนะคะที่ช่วยกดติดตามกด Subscribe นะใครยังไม่กดติดตามกด Subscribe ฝากด้วยนะคะวันนี้ลาไปแล้วสวัสดีค่ะWorks harder than a motherfucker.